เฮ้ยก๊อกอ่างรั่วสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips นะครับผมซึ่งช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวัน แล้วก็ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับก็จะเป็นวิธีที่เราสามารถที่จะเซฟคอสเซฟเวลาได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะพูดถึงวิธีที่เราจะเล่นของเล่นกับลูกยังไงแล้วรวมถึงวิธีการที่ทำของเล่นนะโดยใช้พวกวัสดุเหลือใช้ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนก๊อกน้ำแบบง่ายๆนะครับผู้หญิงก็ทำได้โดยใช้เวลาผมว่าไม่เกิน10นาทีตรงนี้เราใช้เวลาแค่10นาทีแล้วก๊อกน้ำคุณเนี่ยจะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ใช้ได้นานด้วยเรามาดูวิธีการกันอย่างแรกเนี่ยเราก็จะมาดูตัวอุปกรณ์ที่เราใช้กันก่อนนะครับอย่างแรกครับก็คือตัวมีดปลายแหลมนะครับผมอย่างที่2ครับผมก็คือตัวไขควงอย่างที่3นะครับก็คือตัวประแจเลื่อนอย่างสุดท้ายพระเอกของเรานะครับก็คือนี่ครับนี่คือยางกันซึมนะครับที่เราก็ใช้ที่ท่อน้ำดีทั่วไปตรงนี้ผมซื้อมาจากโฮมโปรซองหนึ่งมี8อันประมาณ14บาทแต่จริงๆเนี่ยเราใช้แค่อันเดียวก็พอซึ่งไอตัวยางกันซึมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะใช้บล็อกน้ำไม่ให้มันรั่วซึมออกมานะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีว่าเราจะถอดก๊อกแล้วเราก็จะใส่ยางตัวเนี้ยเข้าไปยังไงแล้วก็ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับคราวนี้เราก็มาดูวิธีการที่เราจะจัดการกับก๊อกน้ำที่รั่วซึมตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ก๊อกน้ำเนี่ยกำลังรั่วอยู่ขั้นตอนแรกนะครับเราคงต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนเอาละครับหลังจากที่เราปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้ำหยุดไหลแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาแสดงวิธีการที่เราจะแกะก๊อกน้ำอันมายังไงก่อนนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยให้เราใช้มีดปลายแหลมนะครับสะกิดไอ้ตรงฝามันออกมาก่อนนะครับหลังจากที่สะกิดฝามันออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันมีน็อตอยู่1ตัวนะครับคราวนี้ก็ให้เราใช้ไขควงเนี่ยถอดน็อตออกมาโอเคครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอตัว ที่หมุนของมันเนี่ยเราจะสามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะครับคราวนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือจะเห็นเหมือนกับเป็นตัวสลักที่หมุนตัววาล์วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องถอดตัวฝาครอบตัวนี้ออกมาตรงนี้ของผมใช้มือหมุนได้เราก็จะหมุนออกมานะครับเมื่อเราหมุนออกมาเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นตัววาล์วของมันแล้วนะครับตรงนี้ให้เราใช้ประแจอันนึงครับก็ประแจเล็กอันหนึ่งในการที่เราจะถอดตัววาล์วของมันออกมาแล้วถอดจำไว้เสมอครับว่าถ้าถอดเนี่ยทวนเข็มถ้าไขเข้านี่ตามเข็มนาฬิกานะครับโอเคครับหลังจากถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือตัววาล์วน้ำนะครับแล้วเราจะสังเกตว่าเรามีลูกยางอยู่ตัวหนึ่งซึ่งลูกยางตัวเนี้ยมันถอดออกมาได้ตรงนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เราเจอก็คือว่าไอ้ยางตัวเนี้ยมันสึกนะครับทำให้มันกันน้ำไม่อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการเสริมตัวยางตัวนี้นะครับให้มันสามารถที่จะกันน้ำได้อยู่คราวนี้เราก็จะใช้ยางตัวเนี้ยในการที่เราจะเสริมความแข็งแรงของมันนะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับผมให้เราถอดตัวยางตัวนี้ออกมาหลังจากที่เราถอดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเอายางนะครับยางกันซึมใส่ลงไปในช่องของมันนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เอายางของมันเองนี่แหละยัดเข้าไปตามปกติคราวนี้เราจะเห็นว่าไอตัวยางสีแดงเนี่ยมันจะเพเยอออกมานิดหนึ่งตรงนี้ก็คือ
มันถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องทำให้ยางมันแน่น แล้วพอยางมันแน่นแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะกันน้ำอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เราใส่เข้าไปตามปกติคราวนี้ก็อย่าลืมใช้ประแจขันให้แน่นนะครับจากนั้นก็เอาตัวฝาของมันใส่เข้าไปเหมือนเดิมโอเคหลังจากนั้นก็คือเป็นตัวที่เป็นมือหมุนนะครับผมแล้วก็ใส่น็อตลงไปแล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมสุดท้ายนะครับก็คือตัวฝาของมันเรียบร้อยคราวนี้เรามาลองเทสดูนะครับผมเปิดน้ำปกติแล้วก็ลองปิดน้ำดูจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันไม่รั่วออกมาแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคในการที่ซ่อมก๊อกน้ำอ่างล้างจานวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับคนๆนะครับที่บางวันเจออ่างน้ำจานรั่วขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียเวลาไปจ้างช่างมาเปลี่ยนก๊อกนะครับผมแล้วก็ใช้วิธีซ่อมง่ายๆอย่างนี้นะครับครับถ้าเกิดว่าท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผมก็รบกวนกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมหากท่านกดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะรู้ก่อนเป็นคนแรกเลยงั้นก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาดูใต้ซิงค์กันนะครับผมจากรูปที่ท่านเห็นตะกี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงที่เสียบกับก๊อกนะครับมันแคบมากนะครับแล้วเราก็ต้องมุดเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยครับเห็นท่อน้ำดีไหมครับผมคือแคบมากครับผม